โรงแรมแห่งนี้นะครับทุกคนคือโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok นะครับหรือที่คนไทยก็รู้จักกันดีในชื่อของโรงแรมโอเรนเต็นนะฮะที่นี่เป็นโรงแรมสุดหรูอายุประมาณ140กว่าปีนะครับและอาจจะกล่าวได้ว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับแต่นอกจากความเก่าแก่แล้วนะฮะที่นี่ยังเป็นที่ที่รวมเอาความเป็นที่สุดเอาไว้หลายอย่างนะครับที่เนี่ยเป็นโรงแรมแห่งแรกสุดของประเทศไทยเป็นโรงแรมที่มีร้านอาหารระดับมิชลิน2 ดาวนะฮะที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็นโรงแรมที่มีแจ๊สบาร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบาร์ที่ดีอันดับ1ของประเทศไทยและเป็นอันดับต้นๆในเอเชียนะครับที่นี่เป็นโรงแรมที่มีเซอร์วิสเลเวลระดับสูงมากที่โรงแรมอื่นๆก็พยายามจะเอาเป็นแบบอย่างและนอกจากนั้นที่นี่ยังมีห้องพักราคาที่สูงที่สุดอยู่ที่ 450,000 บาทต่อคืนเลยทีเดียวนะทุกคนชื่อเสียงของโรงแรมโอเรนเต็นเนี่ยไปไกลระดับโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแต่ผมก็เชื่อว่าแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็นทั้งหมดของโรงแรมนี้นะฮะดังนั้นในวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าที่นี่มันเป็นยังไงไปชมกันประวัติของโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok นะครับนับย้อนหลังไปไกลมากเลยนะฮะตั้งแต่ปี 1850 กว่าเลยครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าตัวโรงแรมเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อไหร่แต่ปีที่ถือว่าเป็นปีที่ก่อตั้งโรงแรมอย่างเป็นทางการคือปี 1876 นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีการบันทึกเรื่องราวของโรงแรมไว้อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรชื่อของโรงแรมเนี่ยเดิมทีคือ The Oriental Hotel นะครับหรือว่าโรงแรมโอเรนเต็นแต่สาเหตุที่ปัจจุบันเขาชื่อ The Mandarin Oriental นะครับเพราะว่าเกิดจากการควบรวมกิจการนะครับโดยเครือโรงแรมแมนดารินในปี 1974 ซึ่งที่ฮ่องกงตอนนั้นนะฮะมีโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งคือ The Mandarin นะครับเป็นโรงแรมสุดหรูเช่นเดียวกันนะฮะพอรวมกันก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น The Mandarin Oriental ปัจจุบันปี 2020 นะครับโรงแรมแห่งนี้ก็มีอายุได้ 144 ปีแล้วครับเนื้อที่ของโรงแรม Mandarin Oriental นะครับจะแบ่งเป็น2ฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ1คือฝั่งพระนครบนถนนเจริญกรุงนะฮะมีเนื้อที่รวมประมาณ8 ไร่เป็นส่วนของโรงแรมแล้วก็ห้องพักอาศัยทั้งหมดส่วนฝั่งธนบุรีนะฮะบนถนนเจริญนครจะมีเนื้อที่ประมาณ6 ไร่โดยจะเป็นส่วนของ The Oriental Spa แล้วก็โรงเรียนสอนทำอาหารไทยครับอาคารของตัวโรงแรมเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นในเวลาแตกต่างกันส่วนแรกคือ The Author's Wing นะครับเป็นอาคาร2 ชั้นเป็นอาคารดั้งเดิมของตัวโรงแรมเลยนะครับที่สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 1887 แล้วก็คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับส่วนตึกที่2คือ The Garden Wing ครับเป็นอาคาร10 ชั้นอยู่ด้านหลังของ The Author's Wing สร้างเสร็จในปี 1958 นะครับหรือประมาณ70 ปีต่อมาครับและส่วนสุดท้ายคือ The River Wing นะครับเป็นอาคารสูง16 ชั้นเป็นอาคารที่สูงที่สุดของตัวโรงแรมนะครับสร้างเสร็จปี 1976 ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่โรงแรมมีอายุครบ100 ปีจากวันก่อตั้งนั่นเองตัวอาคารทั้งหมดก็จะล้อมรอบสระว่ายน้ำของตัวโรงแรมเอาไว้นะครับซึ่งจะตั้งอยู่ตรงกลางนั่นเองส่วนแรกสุดที่อยากจะให้ดูก่อนเลยนะครับทุกคนคือตัวอาคาร Author's Wing นะครับอาคารแห่งนี้เป็นอาคารดั้งเดิมแรกเริ่มOG Original ของตัวโรงแรมเลยนะฮะด้านหน้าของตึกเขาจะหันไปทางฝั่งแม่น้ำนะครับแล้วก็อาคารที่อยู่โดยรอบแถวๆนี้ทั้งหมดเลยนะฮะก็จะหันไปทางแม่น้ำเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยทุกคนกรุงเทพเนี่ยมันเป็นเมืองที่เขาสัญจรโดยเรือเป็นหลักดังนั้นเรือแล่นผ่านไปมาในแม่น้ำเนี่ยมองเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นด้านหน้าของตัวตึกที่อยู่แถวๆนี้นะครับทุกคนลองจินตนาการดูนะครับในสมัยก่อนที่ชาวตะวันตกเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยนะครับเขาก็จะแล่นเรือมาจากปากน้ำมุ่งหน้าไปทางพระบรมมหาราชวังนะครับและมองไปทางขวามือเนี่ยเขาจะเจอสถานกงสุลเจอสถานทูตแล้วในบรรดานั้นอ่ะก็มีโรงแรมโอเรนเต็นตั้งอยู่คือที่เนี่ยเป็นโรงแรมที่หรูหรามาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะครับด้วยรูปลักษณ์หน้าตานะฮะอะไรต่างๆเนี่ยที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่อยู่ๆใครก็จะเข้ามาพักได้จะต้องเป็นคนที่แบบมีความสำคัญหรือว่ามีฐานะนิดนึงนะครับถึงจะสามารถเข้าพักที่นี่ได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตนะครับคือชื่อของโรงแรมเดิมทีก็ชื่อว่าโอเรนเต็นใช่ไหมฮะ Oriental Hotel นะครับก็ยังไม่มีคำว่า Mandarin มาเติมทีหลังนะครับแล้วก็ด้านบนของชื่อโรงแรมเนี่ยจะมีโลโก้รูปพระอาทิตย์ที่กำลังตกลงไปในแม่น้ำอยู่นั่นคือโลโก้ออริจินัลเดิมของตัวโรงแรมแห่งนี้นะครับผมในสมัยก่อนนะครับเขาก็จะจอดเรือกันอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะเดินเข้ามานะฮะตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าของตัวโรงแรมนะครับมีอย่างที่อยากจะให้สังเกตนะฮะก็คือตัวรูปปั้นอันนี้นะครับเทพีอันนี้จะมี2 องค์นะครับ
คือเทพีอันเนี้ยมันจะมีความสำคัญนิดนึงคือเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของการที่โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่มีไฟฟ้าใช้เป็นโรงแรมแห่งแรกคือในสมัยนั้นเนี่ยไฟฟ้าเป็นสิ่งที่หายากมากประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นมีไฟฟ้าใช้แห่งแรกที่พระบรมมหาราชวังแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบนถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นถนนที่ต่อเนื่องมาจากพระบรมมหาราชวังเขาก็เริ่มมีการเดินไฟฟ้ามาทำให้โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมแห่งแรกที่มีไฟฟ้าใช้และตอนกลางคืนเนี่ยที่เรือสัญจรผ่านแม่น้ำเนี่ยแถวนี้มันจะมืดหมดเลยแต่จะมีเทพีซึ่งถือคบเพลิงนี้นะครับที่มีไฟติดอยู่เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือโรงแรมโอเรนเตนนั่นเองตัวตึก Authors Wing นี้นะครับทุกคนแต่เดิมเนี่ยอาคารนี้ด้วยความที่มันเป็นอาคารออริจินอลของโรงแรมนะครับเมื่อก่อนโรงแรมนี้ก็คือมีตึกเดียวเลยนะครับคือตึกนี้แล้วก็ทุกฟังก์ชันเนี่ยมันจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องพักล็อบบี้ห้องอาหารบาร์อะไรก็คือจะรวมอยู่ในตึกนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงแรมเล็กๆมีแค่40ห้องเท่านั้นเองนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าใหญ่แล้วในสมัยนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตัวตึกนี้เขาทำการรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับชั้นล่างเนี่ยมันจะเป็นห้องจัดเลี้ยงแล้วก็เป็นลาวน์จ์สำหรับจิบ afternoon tea นะครับที่จะเรียกว่า Authors Lounge นะฮะพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะมาจิบชากันนะทุกคนที่นี่เขาจะใช้ชาของ TWG นะครับทำสีกระป๋องเป็นสีพิเศษสำหรับโรงแรมนี้เท่านั้นด้วยนะฮะการหนึ่งขายไม่แพงนะครับราคาอยู่390 บาทบวกๆนะครับผมสาเหตุที่ตึกนี้เขาชื่อว่า Authors Wing หรือ Authors Lounge เนี่ยนะฮะคือคำว่า Authors เนี่ยมันแปลว่านักเขียนนะครับเขาตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นักเขียนที่มีชื่อเสียงที่เดินทางมาพักที่นี่ถามว่าทำไมจะต้องเป็นนักเขียนนะครับคือทุกคนลองจินตนาการถึงสมัยก่อนนะครับการเดินทางเนี่ยมันยังไม่ได้สะดวกการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินทางออกไปรอบโลกนะครับเขาจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเป็นปีๆเพราะว่าเดินทางด้วยเรือนะครับแล้วก็มันจะต้องมีคอมมิตเมนต์สูงมากคือเหมือนแบบเฮ้ยฉันจะออกเดินทางแล้วนะมันจะต้องมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่แบบเราจะเดินทางไปที่นั่นที่นี่แล้วคนที่จะมีโอกาสทำสิ่งนั้นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่านักเขียนที่เขามาบันทึกเรื่องราวต่างๆรอบโลกแล้วเอากลับไปเล่าให้คนที่บ้านของเขาฟังซึ่งที่เนี่ยโรงแรมแห่งนี้เป็นที่ที่นักเขียนต่างๆชื่อดังทั่วโลกเดินทางมาพักที่นี่เราจะเห็นพวกห้องต่างๆที่ตั้งชื่อตามนักเขียนแล้วก็จะมีรูปของคนเหล่านี้ติดอยู่รอบๆด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับที่ตึกนี้ชั้น2เนี่ยเขาจะทำเป็นห้องพักนะฮะซึ่งจะเป็นห้องพิเศษที่จะมีอยู่เพียงแค่2ยูนิตเท่านั้นนะครับห้องหนึ่งคือห้อง Royal Suite อีกห้องหนึ่งคือห้อง Ambassador Suite นะครับเป็น2ห้องที่พิเศษที่สุดของโรงแรมนะครับ Ambassador Suite ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักคืนละเกือบ 200,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็น Royal Suite จะอยู่ที่ประมาณสัก 250,000 ต่อคืนซึ่งก็ถือว่าราคาสูงมากแต่อันเนี้ยเป็นแค่ราคาใน Low Season นะทุกคนใน High Season ราคาของห้องอาจจะไปแตะถึง 500,000 ก็ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นห้องจัดเลี้ยงด้วยถ้าเกิดใครจะมาจัดงานแต่งงานตรงนี้นะครับจะต้องจองห้องพักทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้รวมถึงมี Minimum Spending ในการจัดงานแต่งอยู่ที่นี่ประมาณสัก1 ล้านบาทนะครับทุกคนตึกถัดมาที่อยากจะพามาดูนะครับตึกนี้คือ Garden Wing นะครับซึ่งจะเป็นตึกที่อยู่ติดด้านหลังของตัว Authors Wing เลยนะทุกคนตึกนี้สร้างหลังจาก Authors Wing ประมาณสัก70 ปีให้หลังนะครับซึ่งณวันที่ขึ้นตึกขึ้นมาเนี่ยถือเป็นอาคารที่ทันสมัยมากตึกนี้สูง10 ชั้นนะครับจัดว่าเป็น High Rise นะทุกคนในสมัยนั้นคืออาคารสูงนี่ก็คือแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วยังเป็นโรงแรมแห่งแรกที่มีลิฟต์ด้วยนะฮะทุกคนสิ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตเวลามาที่เนี่ยคืออยากจะให้ดูตัวฝ้าเพดานนะครับคือฝ้าเพดานมันจะเตี้ยนิดนึงนะครับสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าจริงๆตรงนี้มันเป็นแค่ชั้นครึ่งที่จะเป็นทางเดินเฉยๆนะครับแต่ตัวห้องพักจริงๆเนี่ยมันจะถูกแยกออกไปนะครับคือมีบันไดลงไปข้างล่างแล้วก็มีบันไดอีกตัวหนึ่งขึ้นมาข้างบนนะครับคือแล้วก็ตัวคอริดอร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่อยู่วางอยู่ตรงกลางนะครับห้องที่จะพามาดูนะครับจะเป็นห้อง Garden Suite นะฮะซึ่งก็คือห้องสวีทของโซน Garden Wing นั่นเองนะทุกคนห้องนี้จะเป็นห้องพิเศษนะครับที่เขาจะมีเพดานสูงเพดานน่าสูงสัก3 เมตรกว่าได้นะครับซึ่งในสมัยก่อนก็ถือว่าสูงมากนะทุกคนเป็นห้องที่มีบันไดในตัวด้วยนะครับคือมันจะเป็น2 ชั้นนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเวลาเราเปิดประตูเข้ามาจะมีโซนนั่งรับประทานอาหารกับโซนแบบพื้นที่นั่งต้อนรับแต่มันจะมีประตูตรงนี้นะครับที่เมื่อเราเดินผ่านเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับห้อง living area นะฮะ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่มี2 living นะคือจะมีโซนต้อนรับอันนึงแล้วก็ตรงนี้เป็นโซน private ที่เจ้าของห้องเป็นคนใช้นะครับตรงนี้ลักษณะพื้นที่มันจะรองรับคนได้สัก 4-5 คนด้านข้างมีตู้เครื่องดื่มนะครับตรงนี้มีทีวีมองออกไปนอกหน้าต่างจะเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตรงนี้จะมีห้องเล็กๆอีกอันนึงซึ่งจะมีมินิบาร์อยู่นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำ powder room ที่ซ่อนอยู่หลบสายตาเอาไว้โซนนี้มันจะเป็นโซนที่บางทีเราอาจจะมีความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นส่วนอื่นๆของห้องก็จะยังดูสวยอยู่นะครับส่วนเดินขึ้นมาชั้น2นะครับชั้น2นี่จะเป็นส่วนของเตียงนอนกับห้องน้ำนะครับมาดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำนี่ก็ขนาดใหญ่มากนะทุกคนใส่ฟังก์ชันอุปกรณ์อะไรมาครบทุกอย่างการตกแต่งจะออกแนวไทยๆโคโลเนียลหน่อยแล้วเขาจะใช้วัสดุที่มันเป็นหินอ่อนเยอะมากนะครับพวกกระเบื้องอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกระเบื้องแบบสไตล์ยุคเก่าและเป็นเรโทรหมดเลยนะทุกคนส่วนอีกฝั่งนึงจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับพื้นที่ในห้องนอนเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากแล้วมีส่วนของเตียงนอนแล้วปลายเตียงก็จะเป็นพวกห้องแต่งตัวมี walk-in closet แต่มันจะมีโซนที่เป็นเหมือนกับระเบียงภายในห้องนะครับที่เราจะสามารถมายืนตรงนี้แล้วก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจากตรงบริเวณเตียงนอนของเราได้นะครับถัดมาจากตัว Garden Wing นะครับก่อนที่เราจะเดินข้ามไปยัง River Wing ที่จะเป็นตึกแห่งใหม่สุดเนี่ยเราจะมาเจอตรงอาคารอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นส่วนของล็อบบี้ของโรงแรมนะครับคือตัวอาคารอันนี้มันจะเป็นอาคารชั้นเดียวเลยนะทุกคนแต่ว่าจะเป็นเพดานสูงมากเลยนะครับด้านข้างเขาจะใส่เป็นผนังกระจกตลอดแนวเลยนะครับให้เราสามารถมองออกไปเห็นวิวสวนด้านนอกแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาในตัวล็อบบี้แห่งนี้ให้ความรู้สึกที่มันโปร่งมากๆนะครับการตกแต่งภายในล็อบบี้เนี่ยสวยงามมากๆนะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆจะบุด้วยผ้าไหมไทยจะเป็นสไตล์แบบคอนเทมพอรารีแต่ว่าผสมเอลิเมนต์หลายๆอย่างที่เป็นของไทยเข้าไปมีพวกระฆังมีแบบระฆังคริสตัลที่แขวนอยู่แล้วก็บริเวณส่วนต่างๆเนี่ยเขาจะมีการใส่พวกลายฉลุของไทยลงไปด้วยเวลาเรามาที่ล็อบบี้ตรงนี้ผมอยากจะพูดเรื่องหนึ่งคือเรื่องเซอร์วิสเลเวลของตัวโรงแรมนะครับคือโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่มาตรฐานการบริการเนี่ยสูงมากๆนะครับเวลามีแขกคนนึงเดินเข้ามาในล็อบบี้แห่งนี้นะฮะจะต้องมีพนักงานคนใดคนหนึ่งวิ่งเข้าไปเพื่อทักทายกล่าวต้อนรับเสมอแล้วก็ไม่ว่าเราจะเดินไปที่จุดไหนของโรงแรมเนี่ยถ้าเราบอกพนักงานก่อนเนี่ยเขาจะไปเตรียมการให้นะครับเขาจะให้แม่บ้านวิ่งไปเปิดไฟเปิดแอร์รอฉีดน้ำหอมรอจัดดอกไม้รอนะฮะแล้วถ้าเกิดเราเป็นแขกที่จะมาพักโรงแรมเนี่ยเขาจะมีการเตรียมสิ่งของต่างๆไว้เพื่อต้อนรับเราให้เราได้รับประสบการณ์ที่พิเศษไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นนะครับถัดจากส่วนของล็อบบี้นะครับทุกคนเราจะเดินออกมาที่ตึกนี้นะครับตึกนี้ก็คือ River Wing นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นอาคารที่ถือว่าใหม่ที่สุดของตัวโรงแรมนะครับถูกสร้างในปี 1976 ในปีที่โรงแรมครบรอบ 100 ปีพอดีในวันนั้นที่ตึกนี้สร้างขึ้นมาถือว่าเป็นอาคารที่ทันสมัยพอสมควรเลยนะครับเป็นอาคารสูง 16 ชั้นมีห้องพักในวันนั้นประมาณ 350 ห้องซึ่งในปี 1976 มีโรงแรมที่มีห้องพัก 350 ห้องถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับมาหยุดอยู่ตรงนี้ผมอยากจะพามาดูอันนี้นะครับอันนี้คือบาร์ของโรงแรมที่มีชื่อว่าแบมบูบาร์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันตัวแบมบูบาร์นะครับทุกคนเขาจะเป็นบาร์แบบแจ๊สบาร์เป็นอเมริกันแจ๊สบาร์ซึ่งเขาเกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งนี้ตั้งแต่ปี 1953 ซึ่งจะเรียกว่าที่นี่เป็นแจ๊สบาร์แห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับในสมัยนั้นเนี่ยดนตรีแจ๊สมันเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เข้ามาเมืองไทยเลยนะครับมีคนเพียงกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะครับที่อาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติที่มาจากเมืองนอกแล้วก็คนไทยบางคนที่เป็นชนชั้นสูงที่ได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกกลับมาเมืองไทยที่จะรู้จักวัฒนธรรมของการฟังเพลงแจ๊สแบบนี้นะครับลองคิดดูว่าโรงแรมโอเรนเตนในสมัยนั้นนะครับเขาเปิดแบมบูบาร์ขึ้นมาเพื่อต้องการเพียงลูกค้ากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้นะครับทางมุมหนึ่งของบาร์แห่งนี้จะมีเวทีดนตรีอยู่แล้วเก้าอี้ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้จะหันหน้าเข้ามายังตัวเวทีตัวนี้รวมถึงเก้าอี้ตรงบาร์นี้ด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนที่ได้มาเนี่ยมานั่งฟังเพลงฟังดนตรีจริงๆนะครับคนที่เข้ามาก็ต้องแต่งตัวดีด้วยนะฮะจะขาสั้นรองเท้าแตะเสื้อยืดอะไรเข้ามาไม่ได้เพราะว่าบาร์แห่งนี้มันเหมือนแบบเป็นบาร์อันทรงเกียรตินิดนึงนะฮะแล้วในปี 2020 ล่าสุดนะครับบาร์แห่งนี้ก็ถูกจัดอันดับเป็นบาร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นบาร์อันดับ 7 ของเอเชียซึ่งถูกจัดอันดับโดย Asia 50 Best Bar นะครับตัวโรงแรมแมนดารินโอเรนทัลแห่งนี้นะครับทุกคนเป็นโรงแรมที่มีร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับคือมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง11ร้านเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วกันว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับแต่อย่างเช่น
ร้านที่เราเดินผ่านมานะครับร้านนี้คือ The Veranda นะครับจะเป็นร้านที่อยู่ใต้ตึก River Wing นะครับร้านนี้จะเป็น all day dining นะครับมีเสิร์ฟอาหารตลอดเวลาทั้งวันเช้ากลางวันเย็นตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Riverside Terrace นะครับโซนนี้จะเป็นโซนเหมือนกับเป็นโซนบาร์บีคิวทั้ง The Veranda และ Riverside Terrace ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่โรงแรมใช้เสิร์ฟอาหารเช้าของตัวโรงแรมนะครับแล้วทุกคนที่เป็นแขกโรงแรมเนี่ยจะได้สามารถมาพักผ่อนกินอาหารเช้าแล้วมองออกไปเห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ได้แต่ในช่วงโควิดตอนนี้ Riverside Terrace อันนี้เขาจะปิดอยู่นะครับแต่ที่นี่ยังมีร้านอาหารอีก2ร้านนะฮะที่ผมอยากจะพาไปดูด้วยนะครับอันแรกก็คือร้านเลอนอร์มังดีนะครับเลอนอร์มังดีเนี่ยจะเป็นร้านอาหาร Fine Dining อาหารฝรั่งเศสมิชลิน2ดาวนะครับตั้งอยู่ที่ชั้น5ของตึก Garden Wing นะครับเรียกว่าเป็นร้านอาหาร Fine Dining ฝรั่งเศสแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับหรือไม่ก็เก่าแก่ที่สุดซึ่งผมอาจจะไม่ได้พาไปดูในคลิปนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมีไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแยกเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งคือจะอยู่ข้างบนชั้น2ของตึก River Wing นั่นก็คือหลอดจิมนั่นเองตัวห้องอาหารหลอดจิมนะครับทุกคนเป็นห้องอาหารที่อยู่คู่กับตัวตึก River Wing มาตั้งแต่ตอนตึกนี้เปิดเลยนะฮะก็คือปี 1976 เลยแล้วก็เมื่อกี้ผมคุยกับพี่พนักงานคนหนึ่งเขาทำงานมาอยู่ที่นี่30 กว่าปีนะครับเขาก็บอกว่าห้องหลอดจิมเนี่ยเป็นห้องที่เสิร์ฟเป็นลันช์บุฟเฟ่มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับเป็นโรงแรมแรกๆเลยนะที่เอาฟัวกราหรือตับห่านมาเสิร์ฟเป็นแบบบุฟเฟ่เพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับเขาก็จะไม่ได้เสิร์ฟแบบบุฟเฟ่แล้วเขาบอกว่าเขาจะเป็น Unlimited อะลาคาร์ทแทนนะครับเพื่อความปลอดภัยทุกคนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะสั่งได้ไม่อั้นนะครับไม่ต้องลุกไปตักเองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะฮะวันธรรมดา 2,150 บวกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น 2,950 บวกนะครับซึ่งจะมีซีฟู้ดเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะอย่าลืมมาลองทานกันที่นี่ถัดมานะครับทุกคนผมจะขอพามาดูห้องพักที่อยู่บนตึก River Wing นิดนึงนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปในห้องพักนะฮะอยากจะให้ดูการที่เขาให้ความสำคัญกับโถงทางเดินแล้วก็โถงลิฟต์หน้าห้องมากๆนะครับมีการตกแต่งผนังมีการแขวนรูปภาพนะครับแล้วก็มีวางพร็อพจัดไฟให้สวยงามตลอดเส้นทางนะครับคืออันนี้มันเป็นเหมือนกับดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ผมว่าเขาให้ความใส่ใจดีแล้วก็ในทุกๆชั้นของตัวโรงแรมนะครับเขาจะมีบัตเลอร์แล้วก็มีแม่บ้านประจำชั้นนะครับคือไม่ว่าแขกจะอยู่ชั้นไหนเนี่ยก็จะมีพนักงานที่จะคอยให้บริการเขาอยู่ในทุกๆชั้นนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดความล่าช้าเพราะทุกคนคือแขกคนพิเศษทั้งหมดเดี๋ยวจะขอพาเข้าไปดูห้องพักสักห้องหนึ่งในนี้นะครับซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องดีลักซ์นะครับทุกคนเป็นห้องไซส์เริ่มต้นเลยของโรงแรมแห่งนี้ห้องไซส์เริ่มต้นของที่นี่ก็จะเป็นห้อง one bed แบบนี้มีเตียงนอนอันนึงนะครับราคาต่อคืนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับซึ่งถือว่าแพงมากนะสำหรับไซส์เริ่มต้นภายในห้องเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมีเตียงนอนขนาดพิเศษมีโต๊ะหัวเตียง2ข้างมีมุมสำหรับแบบกินขนมนิดนึงนะครับแต่ที่ผมรู้สึกประทับใจส่วนตัวนะฮะคือเฟอร์นิเจอร์ชุดที่อยู่ตรงปลายเตียงตรงนี้นะครับตัวเฟอร์นิเจอร์เซตเนี้ยมันจะเป็นเซตคัสตอมเมดนะครับเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของปลายเตียงแล้วก็มีทีวีติดอยู่ด้านบนข้างบนมีเครื่องชงกาแฟอะไรนิดหน่อยไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไฮไลท์อยู่ที่ลิ้นชักต่างๆเหล่านี้นะครับนี่อันนี้คือตู้เย็นนะครับสั่งทำพิเศษคัสตอมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ลิ้นชักด้านล่างจะเป็นที่เก็บพวกแก้วสำหรับใส่เครื่องดื่มลิ้นชักด้านบนก็จะเก็บพวกถ้วยกาแฟนะครับส่วนทางฝั่งนี้จะมีเก็บพวกขวดเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเก็บพวกสแน็คต่างๆซึ่งมันจะมีช่องของมันอะทุกคนมีช่องสำหรับเก็บของแต่ละชิ้นคัสตอมเมดของมันแล้วก็ถ้าเกิดเราดูราคามินิบาร์นะฮะถ้าเราสั่งโค้กกระป๋องหนึ่งของที่นี่นะครับราคาอยู่ที่180 บาทแต่ถ้าเกิดสั่ง Red Bull ซึ่งเป็นเครื่องดื่ม Import จะอยู่ที่กระป๋องละ260 บาทนะครับผมซึ่งสุดยอดมากแต่ความพิเศษของห้องนี้นะครับจริงๆมันอยู่ที่ระเบียงครับซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จะมองเห็นไอคอนสยามด้วยนะครับซึ่งติดกับไอคอนสยามนั่นก็คือคอนโด Mandarin Oriental Residence นะครับที่เราเคยพาไปรีวิวกันมาแล้วนะฮะก็ห้อง Deluxe Room ที่เราอยู่กันตอนนี้จัดว่าถือเป็นห้องธรรมดาของเขาเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะขอพาไปดูห้องพิเศษสุดของเขาซึ่งอยู่อีกตึกหนึ่ง
สุดท้ายนะครับเราจะพาทุกคนมาดูห้องพักที่เป็นห้องพิเศษสุดของโรงแรมแห่งนี้นะฮะก็คือห้อง Royal Suite ซึ่งห้องนี้ตั้งอยู่ที่ Author's Wing ตึกแรกสุดตึกออริจินัลของโรงแรมเลยนะครับห้องพัก Royal Suite เนี่ยตอนปัจจุบันเนี่ยจะเป็นห้องที่ราคาสูงที่สุดในโรงแรมด้วยนะครับอยู่ที่เริ่มต้นคืนละ 250,000 บาทบวกนะครับแล้วก็ในไฮซีซั่นอาจจะขึ้นไปถึงแบบ 4-5 แสนได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี้ยทางโรงแรมเขาจะเปิดห้องสวีทห้องใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Oriental Suite แต่จะอยู่ที่ตึก River Wing ราคาห้องพักห้องนั้นเนี่ยจะอยู่ที่คืนละ 450,000 นะครับแต่ว่าวันนี้เขายังทำไม่เสร็จเราเลยยังไม่ได้ไปดูไว้มีโอกาสจะพามาดูวันหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวพามาดู Royal Suite กันก่อนตัวห้อง Royal Suite นะครับทุกคนเวลาเราเดินเข้ามานะครับเราจะพบกับความอลังการพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอโถงกลางห้องขนาดใหญ่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็น living area ของห้องนี้แล้วก็มีโซฟาขนาด10 กว่าที่นั่งวางอยู่ตรงกลางห้องนะครับแล้วก็แชนดิเลียอันเบลเลอร์นี้นะฮะภายในห้องนี้เขาจะตกแต่งสไตล์ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น neo classic นะครับแต่ว่าผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปอีกนิดนึงนะแล้วเวลาเรามองไปรอบๆนะครับทุกคนเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์พระราชินีนะครับรวมถึงรูปภาพของเซเลบริตี้บุคคลสำคัญผู้นำประเทศต่างๆนะครับที่เขาเคยเยือนโรงแรมโอเรนเตนแห่งนี้นะครับซึ่งมีเยอะมากเลยนะครับนับไม่ถ้วนเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าห้อง Royal Suite แห่งนี้ก็เป็นห้องพักที่เคยใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมากมายเนอะดังนั้นการตกแต่งที่อยู่ในห้องนี้มันถึงจะต้องเหมาะสมกับบุคคลระดับนี้นอกจากห้องนี้จะใช้เป็นห้องพักของแขกแล้วเนี่ยห้องนี้ยังเป็นห้องที่แบรนด์ต่างๆนะครับเขาเอามาใช้ในการจัดอีเวนต์นะครับบางทีจะ launch collection หรือเป็นมินิอีเวนต์เล็กๆแล้วเชิญแขก VIP มาเขาก็จะมาเลือกใช้ห้องนี้กันซึ่งอยากจะให้ดูฟังก์ชันนะครับตรงกลางอย่างที่บอกไปเป็นโถงขนาดใหญ่นะฮะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นแหละว่าง่ายๆด้านข้างจะอยู่ติดกับระเบียงนะครับเป็นระเบียงแนวยาวเลยมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหลังของผมนะฮะที่อยู่ทางอีกห้องหนึ่งนะครับจะเป็นห้องรับประทานอาหารซึ่งมีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด12ที่นั่งวางอยู่ส่วนอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามของผมนะครับก็จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวอยู่ภายในยูนิตนี้นะครับความพีคความพิเศษของห้องนี้คือห้องนี้เป็นห้องขนาด306ตารางเมตรนะครับแต่เป็นห้อง one bedroom ก็คือนอนได้2คนนะทุกคนโซนของห้องนอนเนี่ยทุกคนเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะเจอ hallway ก่อนนะฮะยังไม่เจอห้องนอนฝั่งนี้จะมีตู้เสื้อผ้าเป็น walk-in closet ขนาดเล็กนะฮะเพราะเขามีขนาดใหญ่ด้วยอันนี้ห้องคุณผู้ชายห้องคุณผู้หญิงเดินถัดเข้ามาข้างในจะเจอกับ walk-in closet อันที่2นะครับคือในห้องมี walk-in closet 2 อันนะเพื่อแยกชายหญิงหรือว่ามากัน2คนแบบนี้มาตรงกลางนะครับตรงนี้จะมี4แยกด้วยใครมี4แยกในห้องนอนบ้างครับแต่ห้องนี้มีนะฮะเดินเข้ามาปุ๊บฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับตัวห้องนอนเนี่ยเขาจะจัดแต่งออกมาแบบพื้นที่หรูหรามากๆนะครับแล้วก็ให้พื้นที่มาใหญ่เลยมีเตียงขนาดเกินคำว่า king size ไปอีกนะฮะเป็นไซส์พิเศษมีโซฟาอยู่ปลายเตียงนั่งกินขนมดูทีวีปลายเตียงได้นะครับซึ่งอันนี้มีทีวีอยู่ด้านในนะครับส่วนทางด้านหลังตรงนี้ก็จะมีโต๊ะอีกชุดหนึ่งนะครับคือจะสังเกตว่าเขาให้พื้นที่มาแบบเหลือๆเลยทุกคนแบบให้เราเดินเล่นวิ่งไล่จับกันในห้องนี้ได้นะครับแล้วก็ทุกห้องก็จะมีประตูเข้าออก2บานตรงนี้มีบานหนึ่งฝั่งนู้นก็มีอีกบานหนึ่งเดินถัดเข้ามาเมื่อทะลุผ่านห้องแต่งตัวมานะครับเราก็จะมาพบกับห้องน้ำอันยิ่งใหญ่นะทุกคนห้องน้ำห้องนี้ยิ่งใหญ่มากมีอ่างอาบน้ำวางอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีแชนดิเลียร์ด้วยนะฮะมีชาวเวอร์บ็อกซ์ซึ่งเป็นชาวเวอร์บ็อกซ์แบบดับเบิลแยกกัน2คนมีอ่างล้างหน้า His and Her นะครับการตกแต่งจัดเต็มทุกอย่างมีผ้าม่านอยู่ในห้องน้ำอ่ะทุกคนคิดดูนะครับใช้ผ้าม่านที่เป็นผ้าไหมแต่งไว้ในห้องน้ำสุดยอดนะครับแล้วก็เดินถัดเข้ามาอีกนะครับเราจะมาพบกับฟิตเนสส่วนตัวภายในยูนิตของตัวเองนะครับมีกัน2คนแต่ว่ามีเครื่องเล่นประมาณ4เครื่องนะฮะก็คือใช้แบบเหลือๆเลยและสุดท้ายก็คือห้องที่อยู่ด้านในสุดตรงนี้จะเป็นสปาส่วนตัวภายในยูนิตของตัวเองนะครับคือสาเหตุที่เขาต้องมีฟาซิลิตี้ต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหตุผลเรื่องของ privacy นะครับเพราะว่าคนที่มาที่นี่เป็นบุคคลสำคัญเขาไม่ได้อยากลงไปเพ่นพ่านอยู่ข้างล่างนะครับแต่เขาอยากให้เซอร์วิสทั้งหมดขึ้นมาหาเขาที่ห้อง
และห้องนี้ก็ตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็พิเศษสุดสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมาเช็คอินเข้าพักที่โรงแรม Mandarin Oriental Bangkok นะครับเขาจะมีของขวัญสุดพิเศษมอบให้สำหรับคนดูที่มาจากบูมทลิตด้วยนะฮะก็ต้องขอบคุณทางโรงแรม Mandarin ด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง30พฤศจิกายน2020เท่านั้นนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ชมโรงแรมนี้จบเรียบร้อยแล้วนะฮะ Mandarin Oriental Bangkok นะครับต้องบอกว่าที่นี่เป็นโรงแรมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับด้วยเรื่องราว100 กว่าปีของเขาประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมันก็ทำให้โรงแรมแห่งนี้เป็นที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับบวกกับที่นี่เป็นโรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะครับมีการตกแต่งที่สวยงามมากๆแล้วก็มีเซอร์วิสระดับสุดยอดเท่าที่โรงแรมหนึ่งจะสามารถมอบให้ได้นะครับทำให้ที่เนี่ยมันเป็นโรงแรมที่1ในใจของใครหลายๆคนได้ไม่ยากเลยนะครับรวมถึงตัวผมเองก็เป็นอีก1คนที่ประทับใจกับโรงแรมแห่งนี้นะครับเพราะว่าผมก็เห็นโรงแรมนี้มาตั้งแต่เด็กผมเรียนอัสสัมเนอะแล้วก็วิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ยแล้วก็เห็น Mandarin Oriental เนี่ยเป็นโรงแรมที่ทุกคนก็พูดถึงนะครับในวันนี้อยากจะขอปิดคลิปนี้นะครับด้วยวิวที่อยู่ข้างหลังผมนะครับนั่นก็คือวิวของพระอาทิตย์ตกที่ลงไปยังแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งจริงๆแล้ววิวเนี้ยมันเป็นโลโก้เดิมที่เขาใช้ในโรงแรมโอเรนเตนสมัยก่อนนะครับวิวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นที่มันสร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกอีกมากมายนะครับดังนั้นในวันนี้ต้องขอบคุณทางโรงแรม Mandarin Oriental Bangkok นะครับที่ให้เราพาทุกคนมาดูเรื่องราวทั้งหมดของโรงแรมแห่งนี้ตอนหน้าบูมทลิตจะพาไปที่ไหนอีกต้องโปรดติดตามวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือตัวเสาชิงช้าอันนี้นะฮะใครมาโรงแรมนี้ก็จะต้องเห็นนะครับอันเนี้ยเป็นไทม์แคปซูลนะฮะที่ฝังเอาไว้ตั้งแต่ปี 1980 นะครับเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมีข้าวของเครื่องใช้ของตัวโรงแรมตั้งแต่สมัยนั้นอยู่นะครับแล้วเขาจะฝังเป็นระยะเวลาประมาณสัก75 ปีจนถึงปี 2055 นะครับปีนี้ 2020 แล้วนะครับเหลืออีก35 ปีนะฮะตอนนั้นผมก็จะอายุประมาณสัก66พอดีถ้าเกิดโรงแรมยังดูคลิปนี้อยู่ในตอนนั้นนะฮะช่วยมาพาผมมาดูด้วยนะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ